เรามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยากฟังเราไหมเขาจะอยากคุยกับเราหรือเปล่าว่าเราควรจะทำยังไงให้เราสนิทกันมากขึ้นเคยถึงคุยถึงขั้นนี้เลยแบบโทรคุยกันเป็นชั่วโมงเลยว่าเฮ้ยเราควรทำยังไงวะการที่คนจะรู้จักกันอ่ะมันต้องรู้จักทุกด้านจริงก็ขอบคุณพี่ที่คอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือมาตลอดคนหนึ่งครับที่ไม่เคยยอมแพ้ผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีและเป็นข้อดีสำหรับตัวมิวสวัสดีครับผมมาร์คภูมินะครับผมรับบทเป็นกล้าในซีรีส์เรื่อง Wall of Wine ครับมิวครับรับบทเป็นพีคใน Wall of Wine ครับครับผมเคยเจอกันมาก่อนที่ก่อนจะได้มารับบทนี้เหรอไม่เคยครับมาเจอกันคือตอนวันแรกคือตอนที่แคสติ้งหาบทพีคเคยเห็นเขาในซีรีส์เรื่อง You Never Eat Alone ชื่อพอใช่ไหมเราอ่ะใช่เรื่องอ่ะใช่จริงๆวันนั้นน่ะคนที่มารับบทมาแคสเป็นบทพีคก็มีหลายคนอยู่เหมือนผมก็ต้องไปเล่นเข้าคู่เพื่อที่จะได้แบบว่าดูว่าใครเหมาะสมตอนนั้นก็มีอยู่จำไม่ได้มีกี่คนแต่ก็มีมิวอยู่ด้วยเราก็ได้มาเล่นคู่กับมิวอย่างที่บอกว่ามันมีคนเข้ามาแคสหลายคนมากแล้วพอเริ่มแคสเนี่ยมันถึงบอกไงว่าผมจำใครไม่ได้นอกจากมิวคนเดียวเพราะว่าเราประทับใจเรารู้สึกว่าเอ้ยไอคนนี้มันได้เลยบอกพี่ชีผมเอาคนนี้ผมขอร้องผมเอาคนนี้ว้าวแบบนี้เลยนะเลยตอนนั้นไม่รู้เลยว่าจะได้เล่นคู่กันเพราะว่าเป็นการแคสติ้งเราไม่รู้เลยว่าแบบเขาทำงานกันยังไงในวงการเราเลยแบบตอนนั้นแบบมาแบบแบงที่จะทำให้เรารู้จักกันได้มากขึ้นนะตอนแรกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการเวิร์กช็อปเพราะว่าทำพี่ชีวินอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดเวิร์กช็อปขึ้นมาจริงๆแล้วจุดประสงค์มันไม่ใช่แค่เรื่องการที่บอกว่าจะเพื่อเรียน acting หรือเรียนการแสดงอย่างเดียวคนที่ต้องเล่นเข้าคู่หรือที่ต้องอยู่ในกลุ่มนักแสดงทั้งหมดเนี่ยรู้จักและสนิทกันพอสนิทกันทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นอันนี้มันก็เหมือนการสร้างความสนิทในอย่างนึงแต่สำหรับคนที่ต้องเล่นเป็นคู่กันหรือเล่นเป็นพาร์ทเนอร์กันเนี่ยมันก็ต้องสนิทมากกว่าคนอื่นอย่างตัวผมเนี่ยก็จะแบบพยายามคุยกับมิวพยายามชิลเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบคุยในระดับหนึ่งก็พยายามเข้าไปคุยกับมิวแต่มิวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบเนาะเราก็เลยต้องเข้าไปหาซะส่วนใหญ่ตอนแรกมันก็เครียดเนาะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยเรารู้สึกว่าแบบเรามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยากฟังเราไหมเขาจะอยากคุยกับเราหรือเปล่าจริงๆแล้วคู่ของผมเนี่ยผมกับมิวเนี่ยเป็นเรื่องแรกแล้วกันไม่เหมือนพี่ๆคนอื่นๆหรือคู่อื่นที่เขาเคยเล่นเรื่องอื่นมาก่อนแล้วพอเรามาเป็นคู่กันเรื่องแรกเนี่ยมันด้วยความที่รู้จักกันใหม่ๆเราต้องปรับความเข้าใจกันเยอะมากมันเป็นช่วงที่ยากนะในการที่จะปรับตัวเข้าหากันเกิดการคุยกันเยอะคุยกันเรื่องว่าเราควรจะทำยังไงให้เราสนิทกันมากขึ้นเคยถึงคุยถึงขั้นนี้เลยแบบโทรคุยกันเป็นชั่วโมงเลยว่าเฮ้ยเราควรทำยังไงวะคือผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่การที่คนจะรู้จักกันมันต้องรู้จักทุกด้านจริงๆทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตส่วนตัวแต่ณตอนนั้นพาร์ทการใช้ชีวิตส่วนตัวมันขาดหายไปเราก็พยายามพูดคุยกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไงผมลองมาหลายวิธีมากทั้งแม้กระทั่งแบบโทรไปหาว่าเราควรทำยังไงกันดีไลน์ไปคุยเล่นเลื่อยเปื่อยมันค่อนข้างที่จะแบบยากนะตอนแรกครับผมแต่พอเราเริ่มคุยกันเราเริ่มปรับความเข้าใจกันมากขึ้นมันก็ได้เก็ตถึงมุมมองของเขาในหลายๆอย่างในสิ่งที่เขาเป็นแล้วเราก็ยอมรับในด้านนั้นครับพอเราได้มาคู่กันในเรื่องด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกของผมด้วยเราไม่รู้ว่าจะเข้าหาพี่ยังไงตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าแบบเราต่างฝ่ายต่างคนชอบอะไรพอมันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆมันก็สนิทกันมากขึ้นก็เข้าใจกันพี่มาก็โทรมาหาบ่อยๆว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้ควรจะทำแบบนี้การใช้ชีวิตการทำงานเพราะว่าผมก็มือใหม่เนาะรู้สึกว่าการที่เราได้รับคำแนะนำจากพี่จริงมันก็เหมือนกันที่แบบเรารู้อะไรเราก็บอกมากกว่าครับถ้าสำหรับผมชอบส่วนไหนของพี่มาร์คภูมิผมจะชอบที่พี่เขาเป็นคนกล้าพูดรู้สึกว่าเราไม่ต้องอ้อมค้อมใส่กันก็พูดมีอะไรก็คุยกันรู้สึกว่ายิ่งพอเราพูดกันตรงๆเนี้ยมันคุยกันง่ายใช่ผมชอบตรงไหนของมิวผมก็ชอบที่ว่ามิวเป็นคนที่รับฟังครับอย่างที่บอกว่าผมมีอะไรผมพยายามแนะนำมิวอย่างเงี้ยมิวเป็นคนหนึ่งที่คือรับฟังคิดตามแล้วก็นำไปใช้อย่างที่มิวบอกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงพอพูดตรงมาทำงานง่ายแล้วพอเขาฟังมันดีคือเราก็ไม่ได้พูดในสิ่งที่มันแบบไม่ดีเราแนะนำในสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่ใช่เราแนะนำในสิ่งที่ดีไงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นผลดีมันก็เหมือนว่าเราหวังดีแล้วเขาก็ยอมรับมันสรรพนามที่เราใช้เรียกกันนะครับผมก็จะเรียกมิวว่าไอ้หนูผมก็จะเรียกพี่ว่าพี่เพราะว่าที่เรียกว่าไอ้หนูมันดูน่ารักเรียกแล้วมันดูน่ารักดีก็เลยเรียกไอ้หนูครับก็ขอบคุณมิวครับที่เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่คอยรับฟังแล้วก็สู้
ถึงจะเจอแบบอุปสรรคตั้งแต่เวิร์กช็อปตั้งแต่ตอนถ่ายหรืออะไรแต่มิวเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่เคยยอมแพ้ผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีและเป็นข้อดีสำหรับตัวมิวก็ขอบคุณที่ตั้งใจขอบคุณที่พยายามมาโดยตลอดจนทำให้เราได้เป็นพาร์ทเนอร์กันขอบคุณมากครับ ผมก็ขอบคุณพี่ที่คอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือมาตลอดเรารู้สึกว่าเราอะได้กำลังใจจากพี่ทุกครั้งเลย ตอนที่เราถ่ายด้วยกันเนี่ยเราจะแท็กกันตลอดรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นการสู้ไปด้วยกันมาคุ้มครับมาคุกครับมิวครับมิวครับครับผมและท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับผมติดตามชมซีรีส์ Wall of Wine ทุกวัน อังคาร เวลา 3 ทุ่ม ทาง AS Play เท่านั้นนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ